นี่จุดพักรถนะครับนี่จุดพักรถนะครับนี่คลิปต่อเนื่องนะคลิปต่อเนื่องเพราะว่าเมื่อกี้บรรยาวไปแล้วผมให้ดูบนยอดเขาเลยนะครับอีก8 กิโล8 กิโล7 กิโลถึงศพปราบครับนี่ฮะให้ดูฮะขึ้นเขาช่วงขึ้นเขานี่ถนนหมายเลข1นะครับพหลโยธินวิ่งขึ้นเหนือป้ายบอกข้างหน้าสีเหลืองว่าห้ามหลับในระวังหลับในฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนซ้ายนิดนึงครับ10 ล้ออยู่ข้างหน้าตอนนี้ก็ให้ดูสภาพถนนครับโค้งแล้วฮะโค้งแล้วขี่รถระมัดระวังนะครับถนนลื่นนะครับถ้าฝนตกตอนนี้ไม่มีบรรยากาศออกและแห้งๆแรงๆนะครับผมบิดกล้องไปทางฝั่งขวาให้เห็นรถสวนมาเลนขวาครับรถ4 เลนนะฮะมีเกาะกลางต้นไม้อยู่ตรงกลางครับแต่ผมบิดกล้องไปให้เห็นที่นี่เขาทำพานไม้ตั้งต้นดูพี่น้องเอ้ยพี่น้องบอนไทยห้วยแม่เรียงครับตรงนี้ห้วยแม่เรียงครับที่พักริมทางห้องน้ำสะอาดข้อมูลทางหลวงนะครับอยู่บนยอดเขาออกคณะ1 กิโลหมวดการทางศพปราบอยู่ขวามือนะครับซ้ายมือคือสำนักงานเทศบาลตำบลศพปราบครับเหมืองถ่านหินลิกไนท์ไปข้างหน้าเลยครับศูนย์ฝึกลูกช้างก็ไปข้างหน้าครับตลาดเกษตรกร1 กิโลเขาอยู่ข้างหน้าครับทกสสาขาศพปราบก็อยู่แยกไปออกซ้ายครับลำปาง54อำเภอเกาะคาอีก42ครับบ้านวังพร้าวครับเลี้ยวซ้ายครับบ้านแพะยูเทิร์นกลับครับ ตรงนี้มีทางเส้นคู่ขนานด้วยนะครับอำเภอเสริมอามชิดซ้ายครับ1 กิโลครับตรงนี้แฝงทางลำปางที่1นะครับนี่โอเคนะครับดูแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscriber ให้ด้วยครับศพปราบครับศพปราบตลาดเกษตรกรยูเทิร์นกลับไปฝั่งขวาครับเดี๋ยวเราจะซิดขวานะครับบอกก่อนนะครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคศพปราบ500 เมตรครับอำเภอเสริมอำเภอลีชิดซ้ายเลยครับ ไปออกทางออกคู่ขนานนะครับเชียงใหม่140 กิโลสรุปว่าลำพูนนี่ก็ประมาณ120เชียงใหม่ลำพูนอยู่ไม่ไกลกันครับตอนนี้ว่านอนครับจะหาเรื่องนอนหน่อยไหมครับอยากนอนว่าจะให้ไปทันวัดนั้น6 โมงวัดอริคุณชัยที่ไม่ยอมหยุดจะไปเที่ยววัดอริคุณชัยก่อนแสงก็มีระบบแสงสีเสียงแต่เจ้าต้องเที่ยวนะแต่ว่าไม่รู้ว่าก็ปิดหรือเปล่า6 โมงอาจจะปิดแต่ถ้ามีงานก็จะมีแสงสีเสียงอริคุณชัยน้องเบสตัวใต้ครับอะไรรถเยอะบ้านวังยาวครับซ้ายมือเลี้ยวก็ไปข้างหน้าก่อนจะเลี้ยวมีปั๊มปตทอยู่ขวามือไม่ว่าปั๊มปตทที่ไหนสู้ลุงเต้งไม่ได้มีแต่ปั๊มปตทแล้วก็อเบซอนน้อยขายจิ๊กจุกจิ๊กไม่มีเซเว่นแค่นั้นเองอีก33 กิโลอำเภอเกาะคาป้ายข้างหน้าบอกครับเชียงใหม่135แพร่156ข้างล่างอ่านไม่ชัดก็200 กว่าโลน่าจะไปที่ไหนก็ไม่รู้ตำบยาลือเลี้ยวขวากิโลเมตร659ครับวัดบ้านอ้อ1 กิโลเข้าไปข้างในเลี้ยวซ้าย
31กิโลครับอำเภอเกาะกาครับ44กิโลลำปางครับวัดปงกาครับซ้ายมือเมื่อกี้ครับนี่คือสภาพถนนนะครับถนนหมายเลข1กิโลเมตรที่661ขึ้นเดินอีกแล้วครับเดี๋ยวสงสัยเราจะเที่ยวงานกันแล้วครับกลับไม่ทันครับวัดน่าจะปิด5-6 โมงถ้าเปิดก็ดีเดี๋ยวก็แวะมาดูถ้ามันมีพิธีของเขาเปิดไม่มีพิธีเขาก็ไม่เปิดมันจะมีช่วงหนึ่งก็เขาเรียกเฉลิมฉลองวัดไอรุกขึ้นชัยอ่ะไม่รู้เดือนไหนจำไม่ได้ก็จะมีการห้อยคล้ายๆตะเกียงคล้ายๆโคมไฟแต่ไม่ใช่ฮะเป็นคล้ายๆแบบเดี๋ยวไม่ต้องไปถามข้างหน้าถ้าเขาห้อยว่าเต็มเลยครับเป็นเอกลักษณ์ของคนทางภาคเหนือครับทางลำพูนขอให้มันมีแล้วกันนะที่แรกว่าจะถึงวันนี้เที่ยงจะได้ไปเที่ยวไม่ไปถึงถ้าตัดสินใจไม่แวะเมื่อคืนก็ไม่น่าจะถึงนะครับมาเลยมาเติมหาทางข้างหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังมีถ้าเกิดว่าปิดแต่พรุ่งนี้ตอนกลางวันรีวิวเสร็จแต่ว่ามันไปทางป่าซางเลยไม่รู้ว่าจำไม่ได้ครับป่าซางนี่สงสัยถึงลำปางก่อนถึงลำพูนก่อนแล้วก็เลี้ยวไปทางรู้สึกว่าจะเป็นฉีกไปทางด้านซ้ายครับถ้าเลี้ยวฉีกทางซ้ายนี่ก่อนนอนในรถนะมันจะมีตลาดกาดวัวอยู่จะไปถ่ายหลายครั้งแล้วมันต้องนอนโรงแรมไม่ได้ออกหรอกแล้วมันเหนื่อยต้องนอนในรถต้องยอมเหนื่อยมันจะได้ตื่นไวได้เพราะไม่ต้องห่วงอะไรมันมากแต่อยู่ในห้องโอ้ยห่วงห้องห่วงที่นอนไม่อยากลุกสบายเกินก็ต้องรู้ก่อนเนี่ยว่าป่าซางไปทางไหนอย่างปีมาอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวแป๊บ14 นาทีแล้วนะครับต่อจากทริปเมื่อกี้เริ่มตั้งแต่ศพปะไม่ใช่ศพปราบนะศพปะแล้วก็ขึ้นไปยอดเขาตัดคลิปประมาณ14 นาทีแล้วก็ต่อเนื่องมาเลยครับตอนนี้ก็14 นาทีลงจากเขาแล้วก็มาเลยศพปราบมาแล้วครับ
นี่ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปทางลำปางนะครับลืมบอกไปครับว่าถนนเส้นนี้ก็คือถนนหมายเลข 1ครับพหลโยธินขึ้นเหนือซึ่งพหลโยธินมันสามารถฉีกออกซ้ายและขวาแต่ตรงไปพะเยาแล้วก็ไปเชียงราย แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปลำพูนแล้วก็เชียงใหม่นะครับเส้นหลัก4 เลนสบายเมื่อก่อนกิติไม่ค่อยรู้เรื่องเคยมาครั้งหนึ่งนานหลายปีครับไปเที่ยววัดร่องคุณเสร็จแล้วก็ตัดขึ้นยอดเขาไปออกเชียงใหม่นะเป็นพอไปถึงเชียงใหม่เที่ยวดอยสุเทพเสร็จตั้งพิกัดมาภาคกลางโอ้โหมันพาจะมาไปทางเขาขึ้นเถิงอ่ะตอนไปก็สงสัยแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่รถจะวิ่งแบบนี้โค้งแบบหักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลิงกลางคืนน่ากลัวมากตกลงกิติหลงครับมาออกที่เถิงว่าเถิงออกเสียงยังไงอ่ะโอ้โหน่ากลัวคืนนั้นนั่งคิดแต่ทั้งคืนเลยครับประมาณเที่ยงคืนลงมาออกจากเชียงใหม่ประมาณ6 โมงเย็น4 โมงเย็นกลับมาครึ่งทางมันมืดแล้วก็บอกเฮ้ยมาทำไมทางนี้มันไปได้เหมือนกันไปออกเถิงแต่ว่านั่นแหละครับกดเกี่ยวเรือโค้งเป็นประสบการณ์เลยครับจริงๆแล้วมาออกที่เส้นหลักดีกว่าครับเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ลำปางครับมาออกเถินนึงว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้ขึ้นเขาคนว่าตอนกลางวันก็โอเคครับพอกลางคืนโอ้น่ากลัวเลยหารถสวนไม่เจอก็เราคิดแล้วว่าตอนนี้หักไปหักโค้งไปมานะเฮ้ยทำไมมีรถสวนทำไมมีรถทัวร์ตามมามั่งไม่มีน่ากลัวจริงแล้วฝนก็ตกด้วยคืนนั้นจอดก็ไม่ได้ครับเยี่ยวก็ไม่ได้ขี้ก็ไม่ได้ครับเพราะอุจจาระครับทุกทีตรงไปครับเหมืองถ่านหินลิกไนท์ฮะอนุรักษ์ช้างไทยก็ตรงไปครับลำปางของลำปางครับเมืองไอ้รถม้านะลำปางเลี้ยวซ้ายครับบ้านนาแก้วครับตรงไปลำปางครับเกาะคา20 กิโลครับผมก็ดูจากหลักกิโลฮะพูดตามหลักกิโลฮะพูดไปอย่าให้คลิปมันเงียบครับอบต.นาแสงเอกแสงหานยากครับอกิติเรียนสูงครับสูงกว่าหาดใหญ่ลงเขายาว2 กิโลเขาบอกว่าระวังหลับในเดี๋ยวนะเรามาพูดถึงเรื่องหลับในก่อนดีกว่าครับคำว่าหลับในนี่ไม่ใช่หลับตานะครับหลับในไม่ใช่หลับตานะครับแบบนี้ว่าผมตัดคลิปก่อนว่าคลิปเกือบ20 นาทีแล้วทีนี้เรามาดูคลิปลงเขาเลยครับ